วันเนี้ยแอดจะพาไปส่องความเคลื่อนไหวของมหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆของโลกอย่างพ่อใหญ่อีลอนมัสก์ด้วยครับคนที่ชอบทำเรื่องเหลือเชื่อให้เป็นจริงนั่นแหละครับผมล่าสุดแกเพิ่งควักเงินระดับแสนล้านบาทสร้างโปรเจกต์ยักษ์หลายโครงการพร้อมกันแม้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวชาวบ้านแบบพวกเขามันวะครับแต่เชื่อแอดเลยเด้อว่าสิ่งที่พ่อใหญ่คนเนี่ยกำลังสร้างเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นพายุลูกใหญ่ที่พัดมาถึงบ้านเราแน่นอนเลยครับพี่น้องเรื่องแรกเลยครับพ่อใหญ่อีลอนเนี่ยเพิ่นจับมือกับบริษัทจรวดอวกาศของเจ้าของเองสร้างโรงงานผลิตสมองกลหรือชิปคอมพิวเตอร์นะครับผมชื่อโปรเจกต์ว่าเทเลแฟบไปตั้งอยู่กลางทุ่งในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาโรงงานเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ธรรมดาเด้อแต่มันใหญ่ระดับมหึมาครับพื้นที่กว่า100ล้านตารางฟุตครับพี่น้องแล้วทำไมต้องสร้างใหญ่โตขนาดนี้คือมันเป็นอย่างสี่ครับปกติเวลาเขาสร้างสมองกลสักอันเนี่ยมันเหมือนการวิ่งผ่านแม้ประเทศเนี่ยออกแบบเสร็จก็ส่งไปอีกประเทศหนึ่งทำแผงวงจรส่งไปอีกประเทศหนึ่งทำหน่วยความจำแล้วก็ส่งไปอีกประเทศหนึ่งประกอบกว่าจะเสร็จนะครับมันต้องมีการข้ามน้ำข้ามทะเลกันเป็นเดือนๆแต่พ่อใหญ่บอกว่าไม่เอาแล้วเสียเวลาเพื่อเลยสร้างโรงงานนี้ขึ้นมาเพื่อจับทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยมาไว้ในพื้นที่เดียวกันตั้งแต่ต้นจนจบครับคือแบบว่าไม่เสร็จเนี่ยห้ามออกจากโรงงานเลยครับผมเหมือนเรามีโรงสีข้าวประจำหมู่บ้านเนาะที่รับข้าวเปลือกมาสีข้าวคัดเกรดใส่ถุงซีลปากถุงจบปิ้งในที่เดียวตัดพ่อค้าคนกลางไปได้เลยครับผมเป้าหมายของผู้ใหญ่ก็คือเพื่อนเนี่ยจะผลิตสมองกลเนี่ยให้ได้มหาศาลครับมากกว่าที่อเมริกาทั้งประเทศเนี่ยใช้รวมกันถึง2 เท่าครับเพราะแกเนี่ยต้องเอาสมองกลพวกเนี้ยไปใส่ไว้ในหุ่นยนต์ออปติมัสนับพันล้านตัวเอาไปใส่ในรถยนต์ไร้คนขับและเอาไปใส่ในดาวเทียมครับพี่น้องเครื่องจักรพวกเนี้ยมันก็เหมือนรถไถครับรถไถเนี่ยมันมีน้ำมันเนาะส่วนหุ่นยนต์เนี่ยก็ต้องมีสมองกลเพื่อเลยต้องสร้างแหล่งผลิตสมองกลเป็นของตัวเองครับผมและในสัปดาห์เดียวกันนั้นนะครับพ่อใหญ่เนี่ยก็แอบไปยื่นเอกสารขอสร้างโรงงานอีกแห่งใกล้ๆกันเลยครับซึ่งมีมูลค่ากว่า300,000 ล้านบาทแม้คราวนี้ไม่ใช่โรงงานสมองกลเด้อแต่เป็นโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์ครับความเด็ดของมันอยู่ตรงนี้เด้อปกติบริษัทขายโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะซื้อชิ้นส่วนสำคัญมาจากต่างประเทศส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีนครับแล้วเอามาประกอบใส่กรอบขายเฉยๆแต่โรงงานของพ่อใหญ่อีลอนเนี่ยเขาจะทำตั้งแต่สกัดทรายหรือซิลิคอนเนี่ยขึ้นมาหล่อเป็นแผ่นแล้วประกอบเป็นแผงเองทั้งหมดครับพี่น้องเป้าหมายของพ่อใหญ่ก็คือผลิตพลังงานไฟฟ้าให้ได้มหาศาลเพื่อมารองรับพวกหุ่นยนต์และสมองกลที่เพิ่นน่ะสร้างไว้นั่นแหละครับพ่อใหญ่ประกาศว่าดาวเทียมอินเทอร์เน็ตของเพิ่นหรือ Starlink นะครับจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นแสนดวงและจะปล่อยสัญญาณแรงกว่าเดิม50 เท่าครับพ่อใหญ่บอกเลยว่าต่อไปเนี่ยรถยนต์ทุกคันของแกจะต้องมีตัวรับสัญญาณดาวเทียมเนี่ยติดมาด้วยเปรียบเสมือนรถทุกคันมีเสาสัญญาณส่วนตัวขับเข้าป่าลึกขึ้นเขาลงห้วยเน็ตก็ไม่มีวันหลุดครับผมแถมด้วยบริษัทขุดเจาะอุโมงค์ที่เพิ่นน่ะพัฒนาเครื่องขุดดินยักษ์ให้มันน่ะขุดดินเองและฉาบปูนเองได้แบบเบ็ดเสร็จครับมีระบบสั่งงานผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์จากที่ไกลๆได้เด้อไม่ต้องเอาคนงานน่ะลงไปเสี่ยงตายใต้ดินครับลุยงานได้24 ชั่วโมงเหมือนตุ่นยักษ์จอมขยันเลยเด้อครับพี่น้องปาดพ่อใหญ่เฮ็ดแต่ละอย่างเนี่ยสุดจัดอีหลีครับทำไมพ่อใหญ่เนี่ยต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมดตั้งแต่สมองกลแผงโซลาร์เซลล์ยันอินเทอร์เน็ตเหตุผลลึกๆเลยก็คือความมั่นคงครับพี่น้องโลกยุคนี้มันเอาแน่เอานอนบ่ได้วันดีคืนดีประเทศมหาอำนาจตีกันทะเลาะกันหรือเกิดโรคระบาดโรงงานในต่างประเทศปิดท่าเรือปิดของส่งไม่ได้ธุรกิจมันก็เสี่ยงพังชั่วคราวมันบอกครับผมเพราะอย่างอีลอนมัสก์เนี่ยแกมองเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลยใช้ยุทธวิธีชงเองกินเองมันซะเลยครับ
สมเหตุสมผลเนาะพี่น้องหรือที่นักวิชาการเขาเรียกว่าการดึงซัพพลายเชนกลับเข้าประเทศนั่นเองครับการที่เพิ่นเหมาทำเองหมดแบบเนี่ยมันทำให้คุมต้นทุนได้คุมเวลาได้และที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครมาบีบเพิ่นได้ครับพี่น้องแกอยากจะสร้างหุ่นยนต์กี่ตัวรถกี่คันก็เร่งเครื่องผลิตได้ไม่ต้องรอใครส่งอะไรมาให้เด้อนี่คือแนวโน้มของบริษัทยักษ์ใหญ่ในอนาคตกับผมที่จะเริ่มหันมาสร้างอาณาจักรของตัวเองแบบเบ็ดเสร็จแต่เดี๋ยวก่อนครับพี่น้องสิ่งที่ผู้ใหญ่เนี่ยกำลังสร้างทั้งหมดเนี่ยคิดว่าแกสร้างมาเพื่อใช้บนโลกอย่างเดียวบ่ครับติ๊กตอกคำตอบคือบ่แมนกับผมมีข้อมูลที่น่าสนใจว่าเบื้องหลังที่แท้จริงคือแกกำลังซ้อมสร้างเครื่องมือสำหรับบุกเบิกเมืองใหม่บนดาวอังคารครับพี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อครับบนดาวอังคารเนี่ยไม่มีถนนไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีเสาสัญญาณโทรศัพท์แล้วจะติดต่อกันยังไงมันก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตดาวเทียมมันบ่ครับแล้วจะเอาไฟฟ้ามาจากไหนก็ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่เพิ่นสร้างเองนั่นแหละครับและจะสร้างบ้านยังไงเพื่อหลบพายุทรายก็ต้องใช้เครื่องมือขุดอุโมงค์อัตโนมัติเจาะลงไปในใต้ดินมันบ่ครับทีนี้แล้วใครจะไปเป็นแรงงานสร้างเมืองก็ต้องส่งหุ่นยนต์คนงานไปทำแทนมันบ่ครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ทุ่มทุนระดับล้านสร้างบนโลกในวันเนี้ยมันคือจิ๊กซอว์ที่เพิ่นเตรียมการเอาไว้ไปสร้างอาณานิคมใหม่ของมนุษยชาติในอนาคตครับผมปาโธมันบ่แม่นความคิดระดับโลกแล้วเนาะแต่มันเป็นความคิดระดับจักรวาลไปแล้วแหม ทีนี้เราย้อนกลับมามองที่ประเทศไทยเรามั่งพี่น้องต้องรู้ก่อนว่าบ้านเราเนี่ยโตมาจากการเป็นลูกจ้างรับประกอบของและผลิตชิ้นส่วนให้ต่างชาติครับผมเรามีโรงงานเยอะแยะที่ใช้แรงงานคนขันน็อตประกอบแผงวงจรแต่ถ้าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาหันไปทำเองที่บ้านเขาทั้งหมดโดยใช้หุ่นยนต์ทำงานได้24ชั่วโมงแบบเนี้ยโรงงานรับจ้างผลิตในบ้านเราก็จะเหนื่อยหนักหน่อยนะครับพี่น้องออเดอร์เนี่ยอาจจะหายงานอาจจะหดลูกหลานเราที่เรียนจบมาหรือทำงานอยู่ในสายโรงงานเนี่ยอาจจะต้องเตรียมการปรับตัวครั้งใหญ่เด้อแต่ในวิกฤตก็มีโอกาสเสมอครับไอ้เทคล้ำๆที่ผู้ใหญ่ทำเนี่ยพอมันผลิตเยอะๆของมันก็ถูกลงเนาะใช่ไหมครับว่าแน่เด้อครับต่อไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือเข้าถึงยากชาวประมงที่ออกเรือไปกลางทะเลลึกที่เน็ตเข้าไม่ถึงก็จะมีเน็ตแรงๆใช้ครับที่มาจากดาวเทียมของผู้ใหญ่นั่นแหละครับทีนี้แหละจะไลฟ์สดขายทุเรียนจากบนดอยหรือไลฟ์สดขายปลาหมึกจากกลางทะเลก็ทำได้สบายๆตัดพ่อค้าคนกลางทิ้งไปได้เลยเด้อ ส่วนโซลาร์เซลล์เนี่ยพอแกผลิตเองเยอะๆเราก็อาจจะได้รับอานิสงส์ได้ใช้แผงรับแดดที่ถูกลงเด้อโลกของเราวันนี้กำลังเปลี่ยนกติกาใหม่ครับจากที่เคยจ้างคนนู้นคนนี้ทำบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยกำลังเปลี่ยนมาทำเองรวยเองเด้อด้วยการใช้หุ่นยนต์และ AI ครับพี่น้องถ้าชอบสาระล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ